โครงการอบรมเสวนาการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการผลิตภัณฑ์เกษตรกรชาวสวนยางสู่ความยั่งยืนโดยกลุ่มเกษตรกรทำสวนป่าครอกและการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 ณ โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนายวันทาภูมิมารารสสุคนประธานกลุ่มเกษตรกรทำสวนป่าครอกประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดภูเก็ตและประธานการจัดโครงการอบรมเสวนาการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการผลิตภัณฑ์เกษตรกรชาวสวนยางสู่ความยั่งยืนกล่าวต้อนรับนายสุทัศน์ต่างวิริยกุลรองผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยประธานในพิธีเปิดโครงการพร้อมด้วยนายพิพัฒน์นาคธรณินสหกรณ์จังหวัดภูเก็ตผู้เข้าอบรมเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดภูเก็ตผู้นำสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดภูเก็ตผู้นำเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดภูเก็ตและสมาร์ทฟาร์มเมอร์ยางพาราเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้กว่า 120 คนนายวันทาภูมิมารารสสุคนประธานกลุ่มเกษตรกรทำสวนป่าครอกกล่าวว่าการจัดโครงการในครั้งนี้โดยเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าหลายปีที่ผ่านมาปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งยางพารามีราคาที่ตกต่ำต้นทุนการผลิตสูงขึ้นขาดแคลนแรงงานทำให้เกษตรกรชาวสวนยางได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพแม้ว่าภาครัฐจะให้การช่วยเหลือเยียวยาในเรื่องของการประกันรายได้สินค้าเกษตรนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีพในปัจจุบันกระผมในฐานะตัวแทนสมาชิกเกษตรกรทำสวนยางเห็นว่าต่อจากนี้ในส่วนของสมาชิกที่ประกอบอาชีพด้านการเกษตรจะต้องพัฒนาเปลี่ยนแปลงตลอดจนรับรู้รับทราบถึงทิศทางในการประกอบอาชีพด้านการเกษตรในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตของเราในปัจจุบันเพราะที่ผ่านมาจังหวัดภูเก็ตมุ่งเน้นในเรื่องการท่องเที่ยวเป็นหลักเราในฐานะที่เป็นประชากรส่วนหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตที่ประกอบอาชีพด้านการเกษตรจะต้องพัฒนาเปลี่ยนแปลงและร่วมกันหาแนวทางที่จะทำให้การประกอบอาชีพการเกษตรของเราสอดคล้องกับทิศทางการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตอย่างไรสำหรับโครงการอบรมเสวนาการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการผลิตภัณฑ์เกษตรกรชาวสวนยางสู่ความยั่งยืนจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้เกษตรกรชาวสวนยางรับรู้แนวทางในการประกอบอาชีพยางพาราในสถานการณ์ปัจจุบัน 2. เพื่อให้เกษตรกรชาวสวนยางพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการผลิตภัณฑ์ยางพาราให้ได้มาตรฐานตามความต้องการของตลาด 3. เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรชาวสวนยางพัฒนาอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้เพิ่มให้แก่ตนเองโดยโครงการอบรมเสวนาการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการผลิตภัณฑ์เกษตรกรชาวสวนยางสู่ความยั่งยืนได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มเกษตรกรทำสวนป่าครอกการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตครับก่อนอื่นก็สวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้ผมต้องขอบคุณนะครับกลุ่มเกษตรกรทำสวนป่าคอกที่จัดเวทีให้ผมในนามของการยางเนี่ยได้มาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางในเรื่องของภารกิจของการยางนะครับที่ดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะตามมาตรา 49 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 รวมถึงวงเล็บ 6 อย่างน้อยๆวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดภูเก็ตเนี่ยถ้ามองไปเนี่ยครับว่าวันนี้ที่ดินของภูเก็ตเนี่ยราคามูลค่ามันเพิ่มขึ้นทุกวันและสิ่งที่สำคัญเนี่ยมันมีการรุกคืบนะครับจากในเรื่องของการท่องเที่ยวก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยมาลดพื้นที่สวนยางลงเราก็คุยกันว่าทำอย่างไรในการที่จะรักษาสวนยางเหล่านี้เนี่ยให้มันยั่งยืนต่อไปแน่นอนครับวันนี้บริบทโลกเนี่ยการทำสวนยางเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของมาตรฐานนะครับการทำสวนยางต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญและสิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นเนี่ยเราต้องยอมรับครับว่าวันนี้ในสถานการณ์ราคายางเนี่ยมันอาจจะไม่ดีมากนักนะครับนโยบายของการยางเราก็ต้องทำอย่างไรให้ผลผลิตมันเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ผมก็เอาเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมการเก็บเกี่ยวนะครับเช่นการเพิ่มวันกรีดโดยการใช้หมวกกันฝนการใช้ฮอร์โมนเอทิลีนนะครับวิเคราะห์ดินก่อนที่จะใส่ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิตต่อจากนั้นเราก็บอกว่าเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยจะอยู่เดี่ยวๆไม่ได้จะต้องรวมตัวกันนะครับเป็นกลุ่มนะครับที่เป็นนิติบุคคลและไม่เป็นนิติบุคคลแต่มันจะเกิดความต่างกันระหว่างกลุ่มที่เป็นนิติบุคคลกับไม่เป็นนิติบุคคล
ถ้าเป็นนิติบุคคลสามารถเข้าถึงเงินอุดหนุนมาตรา 49 วงเล็บ 3 เช่นของกลุ่มป่าคอกวันนี้ก็ของบอุดหนุนไปนะครับขยายโรงเรือนในการเก็บรวบรวมผลผลิตนะครับทำให้สินค้าเหล่านี้เนี่ยเข้ามาสู่ให้มันได้มาตรฐานและสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นเราก็เชื่อมโยงไปสู่การเป็นเครือข่ายตลาดกลางยางพาราพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางก็สามารถมาขายสินค้ายางพาราที่นี่ได้ราคาที่เป็นธรรมและสิ่งหนึ่งที่เราอยากเห็นว่าในเรื่องเหล่านี้เนี่ยกลุ่มป่าคอกเนี่ยเดิมเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มแรกที่ทำในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางสร้างมูลค่าเพิ่มเราก็มองเห็นว่าการเพิ่มวันกรีดโดยการเอายางพาราเนี่ยมาทำหมวกกันฝนยางพาราเนี่ยมันเพิ่มวันกรีดได้และมันสามารถที่จะส่งเสริมการใช้ยางพาราในประเทศได้และต่อจากนั้นเราก็วิเคราะห์กันต่อว่าไอ้หมวกกันฝนที่หมดอายุแล้วเนี่ยเราก็นำมาสู่กระบวนการแปรรูปนะครับไปสกัดเป็นน้ำมันเตานะครับเพื่อใช้เป็นแหล่งพลังงานในการขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมต่อไปแล้วยังมองฝากเป็นการบ้านวันนี้ครับว่าการส่งเสริมการทำสวนยางแบบแปลงใหญ่เนี่ยมันจะต้องมีอาชีพที่2ในสวนยางนะครับวันนี้เราได้ความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่ากรมส่งเสริมการเกษตรก็ดีสหกรณ์ก็ดีเนี่ยและสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือสวนยางเหล่านี้เนี่ยทำในเชิงท่องเที่ยวได้เป็นอ agro tourism ซึ่งทราบว่าแปลงใหญ่นะครับบางอำเภอได้ทำแล้วสิ่งเหล่านี้แหละครับจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางภูเก็ตและผมฝากทิ้งท้ายว่าไอ้สวนยางในจังหวัดภูเก็ตประมาณ 3-4 หมื่นไร่เนี่ยนะครับมันควรจะเป็นครัวนะครับให้กับคนภูเก็ตและนักท่องเที่ยวในพื้นที่สวนยางที่ว่างอยู่แต่สินค้าที่ออกจากสวนยางต้องมีมาตรฐานนะครับเช่นคุณจะทำเรื่องอินทรีย์เป็นสินค้าปลอดภัยวันนี้เนี่ยสินค้านะครับบริโภคในภูเก็ตไม่เพียงพอหรอกครับในสวนยางสามารถทำประมงได้ปศุสัตว์ได้นะครับทำพืชอื่นได้แต่ในสวนยางจะต้องมีแหล่งน้ำนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการเสวนาในวันนี้นะครับก็คงเป็นเรื่องของที่สมาชิกเกษตรกรชาวสวนยางในจังหวัดภูเก็ตนะก็คงเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของราคายางที่ตกต่ำในเรื่องของการขาดแรงงานในเรื่องของต้นทุนที่มีสูงขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับผลกระทบจากสมาชิกกลับมาสู่พวกเราในตัวผมเองในฐานะที่เป็นประธานกลุ่มและก็ประธานเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางนะครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนให้ทราบกันว่าภูเก็ตเองนะฮะเป็นเมืองท่องเที่ยวแต่จริงๆแล้วมีพื้นที่ที่ปลูกยางประมาณ 62,000 กว่าไร่มีสมาชิกที่ปลูกยางประมาณ 5,000 กว่าคนนะครับในส่วนนี้สิ่งที่เราต้องมาช่วยกันก็คือถามว่าผลผลิตตรงนี้ไปอยู่ตรงไหนเป็นอะไรบ้างยางแผ่นดิบน้ำยางข้นหรือยางก้นถ้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนเพื่อจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการทำแปลงยางพาราให้เหมาะสมกับพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับก็ต่อไปนี้ก็เราคงจะรอที่จะให้ภาครัฐช่วยอย่างเดียวคงเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นในตัวของเราเองเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงและก็มีความพร้อมเพราะภาครัฐเองเนี่ยให้การสนับสนุนอยู่แล้วสิ่งหนึ่งวันนี้ที่พวกเราจะได้รับทราบก็คือในเรื่องของที่ผู้บริหารของการยางแห่งประเทศไทยเองได้ลงมาเพื่อให้ความรู้ให้คำแนะนำต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือโอกาสของสมาชิกชาวสวนยางของจังหวัดภูเก็ตแล้วก็คิดว่าวันนี้ต้องขอบคุณทางผู้บริหารส่วนกลางของการยางแห่งประเทศไทยคือรองผู้ว่าการยางท่านสุทัศน์ต่างวิริยคุณนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าวันนี้ภูเก็ตเองในเรื่องของชาวสวนยางคงจะเดินหน้าต่อไปอย่างมีอนาคตครับผม